วัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนาวาเอกแพทย์หญิงธิติมาพรหมศิริขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN2 ซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 ถึง 3:00 ทางช่อง TNN2 รายการของเรามีวัตถุประสงค์ที่จะสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 61 เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศรวมทั้งต้องการเผยแพร่ความรู้และสาระที่สำคัญให้แก่ท่านผู้ชมค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันโดยมีเป้าประสงค์ที่จะพัฒนาศักยภาพของประเทศไทยด้วยการสร้างความเข้มแข็งจากภายในโดยเฉพาะรากเหง้าทางด้านเศรษฐกิจตามอัตลักษณ์วัฒนธรรมและประเพณีวิถีชีวิตไทยโดยการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการรายย่อยและพัฒนาผู้ประกอบการรายใหม่ที่มีต้นทุนในการดำเนินการต่ำจึงเกิดภาคการลงทุนที่เรียกว่าธุรกิจ SME เกิดขึ้นและเพื่อทำให้ธุรกิจ SME มีความยั่งยืนจึงมีการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กับธุรกิจนี้เพื่อให้สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองตอบสนองต่อระบบเศรษฐกิจดิจิทัลตามนโยบายไทยแลนด์ 4.0 ค่ะและในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่านวัตกรรมซึ่งมีส่วนช่วยในการผลักดันธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ภาสิทธิ์หล่อธีรพงศ์ที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะสวัสดีครับขอเรียกว่าอาจารย์แล้วกันนะคะวันนี้อาจารย์จะมาคุยให้เราฟังถึงเรื่องการสร้างนวัตกรรมให้กับ SME ไทยนะคะขออนุญาตถามอาจารย์เลยว่านวัตกรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและทำไมเราต้องทำนวัตกรรมคะนวัตกรรมเป็นคำที่สำคัญมากๆนะครับปัจจุบันนี้เราจะได้ยินคำว่านวัตกรรมเนี่ยบ่อยมากแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความสงสัยอยู่ว่านวัตกรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรกันแน่ใช่ไหมครับคือเอาตามคำนิยามที่เป็นทางการของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งสังกัดกระทรวงอว.เนี่ยนะครับเขาก็บอกไว้ว่านวัตกรรมเนี่ยก็คือสิ่งใหม่ที่เกิดจากการใช้ความรู้เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ผลิตออกมานะครับเป็นอะไรที่ต้องเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคำจำกัดความที่เป็นทางการเลยถามว่าทำไมต้องทำนวัตกรรมนะครับก็คือคนเราเบื่อง่ายถูกไหมครับเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรไปสักพักหนึ่งเราก็มีความรู้สึกเบื่อก็อยากเปลี่ยนอันนี้ถ้าเกิดหน่วยงาน SME หรือว่าองค์กรของเราเนี่ยทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาแล้วซ้ำๆมันก็ขายยากใช่ไหมครับทีนี้จะทำให้ขายได้ทำยังไงก็อาจจะต้องลดราคาซึ่งอันนี้ก็จะไปส่งผลต่อกำไรนะครับซึ่งก็จะเป็นการทำธุรกิจที่ดูเหมือนจะไม่คุ้มเพราะฉะนั้นในความเบื่อง่ายของคนเนี่ยก็เลยจำเป็นที่บริษัทหรือว่า SME เนี่ยจะต้องทำสิ่งที่ใหม่ๆออกมาอยู่ตลอดเวลานวัตกรรมมีกันหลายๆวงการนะครับยกตัวอย่างคุณหมอเคยดูหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสไหมครับอันนั้นก็เป็นนวัตกรรมทางวงการบันเทิงที่เขาเอาคาแรคเตอร์ของคนใหม่คนรุ่นใหม่นะครับใส่ลงไปในตัวละครเก่านะครับคนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองที่เกิดขึ้นก็คือสามารถทำให้เกิดผลทางเศรษฐกิจได้เขาว่ากันว่าเป็นหมื่นล้านเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะการมาโฆษณาในทีวีอย่างเดียวแต่ว่าธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจในเรื่องของการแต่งชุดไทยหรืออะไรต่างๆช่วงนั้นใครๆก็แต่งชุดไทยหมดเลยใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่ามันมีผลกระทบเป็นวงกว้างหลายคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนังเลยก็ได้ประโยชน์เรื่องนี้ถามว่ารัฐบาลได้ไหมก็ได้เหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าจากการที่เราเก็บภาษีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็ได้ทุกคนก็ได้กันไปหมดเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ที่เห็นชัดของการทำนวัตกรรมคุณหมออยู่ในวงการแพทย์ก็มีนวัตกรรมทางวงการแพทย์ผมอยู่ในวงการของการศึกษาก็จะมีนวัตกรรมทางวงการศึกษาเพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำที่เรียกว่าเป็นอมตะเหมือนกับคำว่า change ใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยคำว่า change เป็นคำใหม่แต่ตอนนี้เราก็ได้ยินคำว่า change เนี่ยกันคุ้นหูคือการเปลี่ยนแปลงผมว่าเช่นเดียวกันครับคำว่านวัตกรรมเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่จะอยู่กับเราไปอีกนานมันจะเป็นคำที่ไม่ล้าสมัยเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นคำที่มีลักษณะเช่นนี้จึงจำเป็นนะครับไม่ว่าธุรกิจขนาดเล็กกลางหรือว่าใหญ่เนี่ยจ
จะต้องมาเรียนรู้หรือจะต้องมีการทำสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมกันขึ้นครับอันนี้น่าจะเป็นคำจำกัดความแล้วก็เหตุผลนะครับว่าทำไมคนเราองค์กรเราถึงจะต้องมาทำนวัตกรรมครับค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดถึงนวัตกรรมทั่วโลกเนี่ยแทบจะพูดถึงคำว่านวัตกรรมนะคะอยากถามอาจารย์ว่าสำหรับนวัตกรรมสำหรับเมืองไทยเนี่ยแล้วก็เอาใกล้ๆเราแล้วกันนวัตกรรมสำหรับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเราเนี่ยมีความแตกต่างหรือความเหมือนกันอย่างไรอะไรยังไงคะคือถ้าพูดถึงนวัตกรรมในระดับประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีองค์การอยู่องค์การหนึ่งที่เรียกว่าเป็นองค์การทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกภาษาอังกฤษย่อๆว่า WIPO นะครับ WIPO เนี่ยเขาก็ทำการวัดพัฒนาดัชนีนวัตกรรมขึ้นมาที่เราเรียกว่า Global Innovation Index หรือ GII เนี่ยนะครับก็วัดอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับประเทศไทยของเราก็อยู่ก็ถูกวัดด้วยรวมกับอีก129เศรษฐกิจนะครับเขาไม่ใช้คำว่าประเทศเขาใช้คำว่าเศรษฐกิจนะครับก็ปรากฏว่าของไทยเราเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่43จาก129ที่เขาวัดกันนะครับถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับของปีที่แล้วเราอยู่ที่44นะครับเราดีขึ้น1อันดับก็เป็นอะไรที่เราอาจจะภูมิใจเล็กๆแต่ว่ามันยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะเลยถามว่าเราเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนี้เป็นยังไงเรายังตามมาเลเซียอยู่นะครับตามมาเลเซียนี่อยู่ในอันดับที่35นะครับแต่ว่าประเทศที่น่าสนใจอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศเวียดนามประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่เมื่อปีที่แล้วเขาแพ้เราแต่ว่าปีนี้ปี62เนี่ยเขาแซงเรา43เขา42เป็นประเทศเดียวครับที่มี GDP น้อยกว่าเราแต่ว่ามีนวัตกรรมที่อันดับที่สูงกว่าเราซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่าศึกษาดูพอเจาะลงไปลึกๆเนี่ยก็จะพบว่าเวียดนามเนี่ยเขาจะดีกว่าในเรื่องของคะแนนในหมวดของเรื่องของการศึกษานะครับเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำธุรกิจซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็มาปรับนะครับไม่เป็นไรครับเรายังมีเวลาที่จะปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดัชนีนวัตกรรมของเราเนี่ยตัวเลขดีขึ้นครับอยู่ในหน้าที่ของกระทรวงที่ตรงนี้ด้วยครับค่ะท่านผู้ชมคงทราบแล้วนะคะว่านวัตกรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและเราทำไมต้องทำนวัตกรรมนะคะรวมถึงว่านวัตกรรมของประเทศไทยเนี่ยจัดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันว่าการทำ SME เนี่ยค่ะการธุรกิจ SME เนี่ยค่ะในการที่จะทำนวัตกรรมเนี่ยค่ะรัฐบาลเนี่ยมีกลไกอะไรที่จะมาช่วยธุรกิจ SME บ้างพักสักครู่ค่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการคิดเพื่อชาติค่ะก่อนอื่นต้องมาถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะว่าเราทราบว่ารัฐบาลเนี่ยค่ะมีกลไกที่จะช่วยให้ธุรกิจ SME เนี่ยมีการทำนวัตกรรมอยากทราบว่ามีกลไกอย่างไรบ้างคะก่อนจะไปถึงตัวกลไกเนี่ยนะครับก็คือผมอยากจะพูดให้ฟังก่อนว่าตัว SME เองเนี่ยทำไมถึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลอยากจะช่วยเหลือเพราะว่า SME ในบ้านเราเนี่ยมี3ล้านกว่ารายนะครับก็เยอะครับแล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานเนี่ยประมาณ14ล้านคนซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากสำหรับในกลุ่มคนทำงานด้วยกันที่เหลือก็อาจจะไปอยู่หน่วยงานใหญ่ๆหรือว่ามารับราชการอะไรเงี้ยแต่ว่า14ล้านคนเนี่ยคิดเป็นประมาณ 36% ของแรงงานทั้งหมดในประเทศซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะยกระดับ SME ขึ้นมาให้ทำนวัตกรรมได้เราก็จะช่วยคนได้เยอะอาจจะไม่ต้องมาก SME บอกว่ามีอยู่3ล้านกว่ารายเอาแค่สัก 1% ก็ 30,000 กว่ารายแล้วและใน 30,000 กว่ารายเนี่ยถ้าทำนวัตกรรมสำเร็จก็จะช่วยยกในระดับเศรษฐกิจแล้วก็ยกในเรื่องของการจ้างงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมาช่วย SME อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า SME เองเนี่ยปากกัดตีนถีบถูกไหมครับเป็นบริษัทเล็กๆเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยก็จะยุ่งอยู่กับการทำธุรกิจเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับทีนี้ถ้าจะถามว่าแล้วรัฐบาลมีอะไรมาช่วย SME ในเรื่องของการทำนวัตกรรมบ้างเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากในปีตอนที่ประมาณสัก 2,540 ตอนนั้นเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับล้มหายตายจากกันเยอะนะครับบริษัททั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นี่ระเนระนาดเลยตรงนั้นเองเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้า SME ล้มเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับคนส่วนใหญ่14ล้านคนก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นรัฐบาลสมัยนั้นก็ออกพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมขึ้นมาในปีพศ 2543 นะครับ
ในพรบนั้นเนี่ยก็มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งนะครับชื่อว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของสสว.สสว.เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของสสว.เขาทำอะไรเขาจับคู่เจรจาจับคู่ธุรกิจนะครับเขาช่วย SME ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเขาพา SME ออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะได้ขายของออกไปต่างประเทศได้อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำสำหรับกระบวนการในการทำนวัตกรรมนี้เนี่ยนะครับมันก็มีเริ่มมาตั้งแต่เรื่องของการมีไอเดียใหม่ๆออกมาเสร็จแล้วเอาไอเดียที่ว่านั้นไปทำการวิจัยและพัฒนาใช่ไหมครับได้ออกมาเป็นต้นแบบจากต้นแบบถ้าพิสูจน์แล้วว่ามันดีขายได้จริงก็ค่อยมา scale up ก็คือสร้างกำลังการผลิตมากขึ้นแล้วถึงจะไปวางขายกระบวนการทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำได้นวัตกรรมเนี่ยรัฐบาลมีกลไกเข้าไปช่วยในแต่ละจุดได้ตลอดเวลาเลยเพียงแต่ว่า SME เองอาจจะยุ่งแล้วก็เลยไม่ได้มาใช้กลไกประเภทนี้เท่าไหร่นะครับเรามีกองทุน SME นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกองทุนที่ดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมครับเรามีอย่างเช่นกรมส่งเสริมกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งอันนี้มาดูตอนปลายน้ำแล้วพอคิดนวัตกรรมออกเราจะช่วย SME ในการจดสิทธิบัตรหรืออะไรพวกนี้ได้ยังไงสังเกตเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยมีกลไกเหล่านี้มาตลอดรวมทั้งถึงกระทรวงอวของผมด้วยนะครับซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการที่จะเอามหาวิทยาลัยเนี่ยมาช่วย SME เพราะว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็จะมีสำนักวิชาหรือคณะวิชาที่เราเรียกกันนะครับอยู่หลายคณะแล้วมีบางมหาวิทยาลัยก็มีคณะแพทย์มีคณะบริหารอะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมีพร้อมอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วทำยังไงถึงจะเอาองค์ความรู้แล้วก็สิ่งต่างๆนี้มาถึงผู้ประกอบการให้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นภารกิจอันหนึ่งของกระทรวงอวที่เราถือว่าเป็นภารกิจหลักสำคัญที่ได้รับมอบหมายมานะครับค่ะในฐานะที่ท่านอาจารย์เนี่ยอยู่กระทรวงอวนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายว่าอวเนี่ยมีกลไกอย่างไรที่จะช่วยธุรกิจ SME ในการสร้างนวัตกรรมค่ะจริงๆกระทรวงอวนี่มีหลายกลไกนะครับที่จะช่วยแต่ว่าวันนี้เนื่องจากเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังสักกลไกหนึ่งที่เราเรียกว่าอุทยานวิทยาศาสตร์อุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะคุณหมอฟังคำว่าอุทยานวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยคุณหมอจะนึกถึงอะไรครับก็นึกถึงพิพิธภัณฑ์หรือว่าอะไรสักอันหนึ่งที่มีการจัดแสดงอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งตอนแรกฟังดูก็ยังงงๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เรามีทั้งพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และอุทยานวิทยาศาสตร์สองอันนี้จะทำหน้าที่ต่างกันนะครับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นี่ก็จะเป็นอย่างที่คุณหมอพูดก็เวลาเราจะพาเด็กเราจะพาลูกหลานเนี่ยเข้าไปดูได้ใช่ไหมครับว่าวิวัฒนาการของมนุษย์มาจากยังไงอะไรต่างๆอันนั้นเราพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แต่อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเป็นเหมือนกับสวนน่ะแต่เป็นสวนที่อุดมไปด้วยความคิดนะครับอุดมไปด้วยความรู้และที่สำคัญก็คือมีโครงสร้างพื้นฐานที่จะคอยให้บริการ SME เนี่ยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเดินเข้าไปอาจจะเจอดอกไม้น้อยหน่อยครับแต่ว่าเจออย่างนี้ครับพวกสิ่งอำนวยความสะดวกเจอนักวิชาการเจอนักวิจัยที่เวลา SME มีปัญหาเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยได้เนี่ยครับกระทรวงของเราเนี่ยก็จะมีอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่หลักๆก็คืออยู่มี2ประเภทนะครับก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับหรือ Thailand Science Park อันนี้ใหญ่มากจะอยู่ตรงใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณเดียวกันกับสวทชนะครับซึ่งสวทชเนี่ยก็จะมีศูนย์วิจัยแห่งชาติอยู่4ศูนย์นะครับก็คือมีไบโอเทคนาโนเทคเอ็มเทคแล้วก็ไบโอเทคนะครับซึ่ง4ศูนย์ที่ว่านี้SME ถ้าสมมุติว่ามีโจทย์วิจัยที่ค่อนข้างล้ำๆยากๆหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษาได้ว่าจะใช้บริการอย่างไรนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าอินคิวเบเตอร์ก็คือศูนย์ในการบ่มเพาะธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ปทุมธานีนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคซึ่งอันนี้ก็จะกระจายตัวอยู่ตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศปัจจุบันนี้เรามีอยู่ประมาณ14อุทยานวิทยาศาสตร์ด้วยกันนะครับจะแบ่งออกมาเป็น3พื้นที่นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะแล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้อันนี้ก็คืออยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับอยู่ที่หาดใหญ่ซึ่ง3อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นอุทยานแม่ข่าย
อุทยานแม่ข่ายทีนี้พอมีแม่ข่ายก็ต้องมีเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเนี่ยก็จะมีอีก6มหาวิทยาลัยที่เป็นเครือข่ายอย่างเช่นมหาวิทยาลัยพะเยานะครับหรือมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยก็อยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือกระทรวงอวมีการลงทุนสร้างอาคารอำนวยการนะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเนี่ยอยู่ที่มชที่ตำบลแม่เหี่ยเป็นอาคารอำนวยการที่ค่อนข้างสะดวกนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยอันนี้ก็อยากให้ SME เนี่ยที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยลองไปดูว่าโอเคมีอะไรที่เราจะพอเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนอกจากตัวอาคารที่กระทรวงไปก่อสร้างให้แล้วเนี่ยนะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีฟัสซิลิตี้ต่างๆอีกอย่างเช่นมีห้องประชุมมีออดิทอเรียมนะครับรวมทั้งมีพื้นที่ที่ให้ผู้ประกอบการสามารถไปนั่งทำงานได้เช่นเดียวกันที่ขอนแก่นกับที่สงขลานครินทร์ก็จะมีอาคารอำนวยการแล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้เราก็ได้รู้จักสิ่งใหม่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งกระจายตัวอยู่ทั้ง4ภาคของประเทศนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมที่ประกอบธุรกิจ SME เนี่ยก็สามารถเข้าไปในอุทยานแต่ละแห่งทั้ง4ภาคได้นะคะเพื่อเพิ่มพูนความรู้ในการช่วยทำนวัตกรรมนะคะแล้วก็ในช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปดูกันว่ารัฐบาลเนี่ยหรือกระทรวงอวเนี่ยได้มีกลไกต่างๆที่จะช่วยเหลือธุรกิจ SME มากมายเราจะไปดูว่ามีคนมาใช้มากน้อยแค่ไหนและอยากจะถามว่า SME เนี่ยจะเข้าถึงกลไกอย่างนี้ได้อย่างไรพักสักครู่ค่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคิดเพื่อชาตินะคะดิฉันยังคงอยู่กับอาจารย์ภาสิทธิ์นะคะขอเรียนถามอาจารย์ว่าที่เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะอยากทราบว่ามีหน้าที่หรือมีอะไรบ้างคะที่จะมอบให้กับท่านผู้ทำธุรกิจ SME ค่ะก็คือเราก็พบว่าความต้องการของ SME เนี่ยมีหลากหลายนะครับ SME มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันทางกระทรวงก็ได้จัดเราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นแพลตฟอร์มไว้ให้บริการเนี่ยจริงๆมี5แพลตฟอร์มแต่จะเกี่ยวข้องกับ SME เนี่ยอยู่4แพลตฟอร์มก็คือแพลตฟอร์มที่1เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการพื้นฐานเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังนะครับว่าให้บริการพื้นฐานเนี่ยหมายถึงอะไรเราเรียกตรงนี้เป็นขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษว่าเป็น Service Platform แพลตฟอร์มที่2เป็นแพลตฟอร์มในการบ่มเพาะธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีก็คือตัวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าบ่มเพาะก็หมายความว่ายังทำธุรกิจทางด้านนี้ไม่ชำนาญนักยังไม่เก่งนักอยากจะให้มีที่ปรึกษาคอยเหมือนกับเป็นโค้ชนะครับมาบอกว่าทำยังไงถึงจะรอดพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับอีกแผนงานหนึ่งหรืออีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็เป็นแผนงานในการพัฒนาขีดความสามารถในการทำวิจัยนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับSME ที่ทำธุรกิจมาระยะหนึ่งแล้วมีความรู้สึกอยากจะทำนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงคือพออยู่ได้แต่อยากจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแพลตฟอร์มนี้ก็จะช่วยได้ส่วนแพลตฟอร์มสุดท้ายนี้ก็จะแอดวานซ์นิดนึงนะครับก็คือเป็น SME ที่มีความประสงค์อยากจะทำวิจัยแล้วผมขออนุญาตไปแพลตฟอร์มที่1ก่อนเลยนะครับก็คือพื้นฐานเนี่ยทางกระทรวงอุทยานทางกระทรวงอวของเราเนี่ยนะครับก็ให้งบประมาณของอุทยานวิทยาศาสตร์ในการไปพัฒนาห้องแลบของเขาเพราะว่าบางทีอุปกรณ์อะไรต่างๆในห้องแลบที่มหาวิทยาลัยก็ลงทุนไปแล้วเนี่ยครับก็อาจจะเก่าบ้างอะไรบ้างล้าสมัยบ้างอะไรบ้างหรืออาจจะมีไม่ครบตามความต้องการของ SME เพราะฉะนั้นเราก็ให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยประเมินดูแล้วลองขอมาดูว่ามันมีอุปกรณ์หรือว่าแลบอะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับ SME ในภูมิภาคนั้นๆบ้างแล้วเราก็ให้งบประมาณไปเพื่อที่ SME จะเข้าไปใช้ได้ใน Service Platform เนี่ยก็อาจจะช่วย SME ในอีกด้านหนึ่งเช่นเรื่องของการออกแบบนะครับที่เราเรียกว่า Innovation Design Center อันนี้ก็จะช่วย SME ในกรณีที่ว่าเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไงถึงจะนะครับให้บริการกับมนุษย์ได้ดีที่สุดหรือ Serve Human ได้ดีที่สุดอย่างนี้ครับเราก็มีคณาจารย์ที่เก่งๆในเรื่องนี้อยู่ตามคณะวิชาต่างๆมาช่วยกัน Human Design หรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมเรียนคุณหมอไปเมื่อตอนต้นก็คือว่าเราพอมีนวัตกรรมออกมาแล้วเราจะจดสิทธิบัตรหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
เราก็จะมีหน่วยงานของอุทยานเนี่ยคอยช่วยด้วยเพราะการจดสิทธิบัตรเนี่ยถ้าทำไม่เป็นหรือไม่เคยทำเนี่ยก็อาจจะยุ่งยากพอสมควรส่วนแพลตฟอร์มที่2เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มในเรื่องของการบ่มเพาะนะครับในการบ่มเพาะเนี่ยผู้ประกอบการที่มีไอเดียนะครับก็อาจจะติดต่อไปที่อุทยานแล้วเพราะว่าเราจะมีทางกระทรวงอวนี่ก็จะให้งบประมาณไปในแต่ละปีอยู่แล้วให้แต่ละอุทยานเนี่ยสามารถบ่มเพาะธุรกิจ SME ได้เพราะฉะนั้นถ้า SME มีไอเดียก็ไปติดต่อที่อุทยานเอาไอเดียที่ว่าเนี่ยไปเล่าให้ทางอุทยานฟังเขาก็จะมีคณะกรรมการในการคัดเลือกมาช่วยพอเขาดูแล้วว่ามันเป็นไอเดียที่ไปต่อได้เขาก็จะตั้งทีมที่ปรึกษาเข้ามาไม่ว่าจะช่วยดูในเรื่องของการออกแบบอย่างที่ว่าเขาก็จะส่งไปแพลตฟอร์มแรกหรือว่าถ้าติดขัดในเรื่องของเงินทุนเขาก็จะมีช่องทางในการที่จะให้ความช่วยเหลืออันนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่2ที่เราเรียกว่าเป็นการบ่มเพาะธุรกิจหรือที่เรียกว่าเป็นอินคิวเบเตอร์นะครับซึ่งแพลตฟอร์มต่อไปแพลตฟอร์มที่3เนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาขีดความสามารถทางด้านเทคโนโลยีของภาคเอกชนคือเราเป็น SME อยู่ใช่ไหมครับโอเคอาจจะไม่ได้ทำนวัตกรรมแต่ว่าเรามีกระบวนการผลิตที่เราต้องการที่จะลดต้นทุนบ้างแหละอะไรบ้างนะครับหรือการประหยัดพลังงานนี้ก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญก็ใช้ครูบาอาจารย์นักวิชาการในมหาวิทยาลัยเอกชนรายนั้นก็เข้าแพลตฟอร์มนี้บอกว่าเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการทำประกอบธุรกิจหรือว่าต้องการที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการทำวิจัยก็คืออยากจะทำวิจัยให้เป็นเราก็เข้าไปช่วยตรงนั้นได้อันนี้ก็คือแพลตฟอร์มที่พัฒนาขีดความสามารถนะครับส่วนแพลตฟอร์มสุดท้ายนี่ก็คือแพลตฟอร์มที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยร่วมทีมทำงานกับบริษัทที่สนใจในที่จะเข้าในแพลตฟอร์มนี้เราเรียกว่าเป็น collaborative research ก็คือทำวิจัยร่วมกันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราจะต้องคั้นออกมาให้ได้ให้มีนวัตกรรมออกมาให้ได้อันนี้ก็คือตัวอย่างของแพลตฟอร์มที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะครับแล้วก็ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยให้การช่วยเหลือ SME อยู่ครับค่ะอย่างให้อาจารย์เนี่ยค่ะยกตัวอย่างธุรกิจ SME ที่มีการทำนวัตกรรมและประสบความสำเร็จให้ฟังอะค่ะจริงๆมีเยอะนะครับทุกๆอุทยานวิทยาศาสตร์ก็มีผลงานเด่นๆผมจะยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันก็คืออย่างภาคเหนือเนี่ยครับก็ภาคเหนือปลูกข้าวเยอะก็จะมีฟางข้าวเนี่ยอยู่เยอะฟางข้าวเนี่ยก็อย่างมากก็เอาไปทำปุ๋ยที่เป็นอยู่นะครับหรือบางทีก็เผานะครับเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกครอปต่อไปอะไรอย่างนี้ครับซึ่งอันนี้ก็จะเกิดมลพิษนะครับนั้นก็มีผู้ประกอบการบางรายที่เห็นตรงนี้ครับก็เอาฟางข้าวเนี่ยมาทำงานร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเอาไปผลิตกระดาษนะครับซึ่งเป็นกระดาษที่ปราศจากกรดหรือที่เรียกว่า acid free paper ซึ่งอันนี้เขาสามารถที่จะเอาไปใช้ในอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับกระดาษโน้ตที่คุณหมอเคยใช้พอเขียนโน้ตเสร็จคุณหมอก็ขยำทิ้งบริษัทเนี่ยเขาก็ไปเอากระดาษที่ว่านี่ซึ่งเป็นฟางข้าวเนี่ยครับมีเมล็ดพันธุ์อยู่ข้างในพอคุณหมอเขียนเสร็จใช่ไหมครับคุณหมอก็สามารถเอาไปวางไว้บนกระถางหรือบนดินรดน้ำปุ๊บก็จะมีต้นไม้ขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้ครับมีสิ่งที่เป็นผมใช้คำว่ามหัศจรรย์ต่างๆนี้เกิดขึ้นเยอะเลยครับค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ก็เล่าให้เราฟังถึงธุรกิจ SME กับการติดยอดนวัตกรรมนะคะที่สามารถทำให้ธุรกิจ SME เนี่ยมีการเจริญก้าวหน้าและการขยายโอกาสทางการค้าและก็สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกนะคะรวมถึงที่สำคัญก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์นะคะที่เป็นแหล่งที่จะให้ความรู้และสร้างความก้าวหน้าหรือช่วยสร้างนวัตกรรมให้กับ SME นะคะและในวันนี้รายการคิดเพื่อชาติของเรานะคะต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ภาสิทธิ์หล่อธีรพงศ์นะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ SME และนวัตกรรมกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะครับสำหรับท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติของเราได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 น. ถึง 3:00 น. ทางช่อง TNN 2และในวันนี้ดิฉันนาวาเอกแพทย์หญิงธิติมาพรหมสิริและรองศาสตราจารย์ดร.ภาสิทธิ์หล่อธีรพงศ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ